ครับวันนี้เรามาทำนิวยอร์กชีสเค้กกันนะครับก็ทำฐานด้วยแครกเกอร์บดใส่เนยละลายนะครับเราทำไว้ล่วงหน้าแล้วส่วนผสมก็จะมีครีมชีสน้ำตาลทรายแป้งเค้กวิปปิ้งครีมน้ำมะนาวไข่ไก่แล้วก็ผิวมะนาวนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของตัวเนื้อเค้กส่วนหน้าเค้กจะมีครีมเปรี้ยวแล้วก็น้ำตาลแล้วก็วานิลาเราก็จะมาตีครีมชีสให้เป็นครีมแล้วใส่ส่วนผสมก็คือน้ำมะนาวน้ำตาลแป้งวานิลาไข่ทีละฟองนะครับแล้วก็วิปปิ้งครีมอันดับสุดท้ายแล้วก็อบที่อุณหภูมิ180องศาเป็นเวลา1ชั่วโมงหรือจนกว่าจะดูลักษณะของเค้กว่าสุกแล้วหรือยังแล้วก็นำออกมาเทหน้าด้วยครีมเปรี้ยวที่ผสมน้ำตาลกับวานิลาแล้วก็อบอีกครั้งหนึ่งที่15นาทีเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไงก็เอาครีมชีสนะครับที่นิ่มตัวแล้วใส่ลงในอ่างตีนะครับตีด้วยที่ตีใบไม้นะครับความเร็วปานกลางตีให้ครีมชีสของเราอ่อนตัวนะครับไม่จำเป็นต้องมีฟองอากาศมากนะเราก็จะเติมด้วยน้ำมะนาวนะครับ2ช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำตาลเติมแป้งนะครับก็เบาเครื่องหน่อยเดี๋ยวกระเด็นใส่หน้าแล้วก็ตามด้วยไข่ทีละฟองนะครับวิปปิ้งครีมนะครับมะนาวก็พร้อมจะอบแล้วนะครับก็เทใส่พิมพ์อีก1ชั่วโมงเราค่อยมาดูกันก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาทำส่วนที่เป็นหน้าของนิวยอร์กชีสก็คือครีมเปรี้ยวหรือซาวร์ครีมน้ำตาลแล้วก็วานิลานะครับราดหน้าแล้วก็เราก็เอาเข้าไปอบอีกสัก15นาทีก็ใช้ได้แล้วเราก็ทิ้งไว้ให้เย็นแช่เย็นไว้พรุ่งนี้ถึงจะรับประทานได้นะครับ
เกตดูว่าชีสเค้กของเราจะเด้งดึงๆนะฮะแบบนี้นะครับก็แสดงว่าใช้ได้แล้วเราก็ใช้หน้าที่ทำจากซาวร์ครีมหรือครีมเปรี้ยวราดลงไปเลยแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆครับแล้วก็นำกลับไปอบใหม่นะฮะประมาณ 10-15 นาทีก็ใช้ได้แล้วใส่ซาวร์ครีมที่หน้าชีสเค้กแล้วนะครับอบใหม่อีก15 นาทีก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอให้เย็นแล้วก็แช่เย็นไว้พรุ่งนี้ก็ตัดเสิร์ฟได้นิวยอร์กชีสเค้กไม่ยากใช่ไหมครับขอบคุณที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ